สำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้ว่าในเกม Axie Origin เนี่ยจะเล่นทีมไหนคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบครับสวัสดีครับผมอิงครับในวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะว่าถ้าคุณยังไม่รู้ว่าคุณน่ะจะอยากเล่นทีมไหนในวิดีโอนี้เนี่ยผมมีทีม3ประเภทมาอธิบายทุกคนฟังว่าทุกคนเนี่ยจะอยากเล่นทีมประเภทไหนกันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกับทีมแรกกันเลยก็คือทีม Aggressive หรือว่าทีม Aggro นั่นเองทีมประเภท Aggro เนี่ยเป็นทีมที่เล่นเร็วทำดาเมจได้แรงในเวลาอันสั้นนะครับแน่นอนว่าข้อดีของทีม Aggressive เนี่ยก็คือจะเล่นเร็วถูกไหมจะทำให้เราเนี่ยสามารถขัดจังหวะการเล่นของอีกฝั่งได้บางทีเนี่ยอีกฝั่งเนี่ยอาจจะใช้เวลาในการเซตอัพทีมเนี่ยนานนะครับทำให้การที่เราเล่น Aggressive รีบปิด Axie ตัวหน้าของเขาให้ได้เร็วที่สุดเนี่ยจะทำให้เราได้เปรียบในระยะกลางเกมนะครับแต่แน่นอนว่าข้อเสียของทีม Aggressive เนี่ยก็คือมันจะทำดาเมจได้เร็วแล้วก็แรงเนี่ยแค่ช่วงแรกๆเท่านั้นพอไปถึงช่วงกลางเกมเนี่ยเราก็จะเริ่มเจอกับอุปสรรคต่างๆนะครับอย่างเช่นการ์ดเคิร์สหรือการ์ดคอนฟิวส์เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะส่วนใหญ่ทีมประเภท Aggressive เนี่ยก็จะสามารถปิด Axie 1ตัวได้ภายใน6เทิร์นเท่านั้นนะครับซึ่งมันค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะใน Origin เนี่ยพอเราเล่นเร็วเนี่ยเราก็อาจจะไปขัดวินคอนดิชันของอีกฝั่งหนึ่งครับอย่างเช่นถ้าสมมุติเราฆ่าตัวหน้าได้เร็วเนี่ยตัวหน้ามันอาจจะมี ability บางอย่างหรือจะมีสกิลบางอย่างที่ช่วยวินคอนดิชันของเขานะครับข้อควรระวังของทีมแนว Aggressive เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่ามันไม่ควรแชร์ดาเมจไปหลายๆตัวนะครับเพราะว่าประเด็นหลักของทีม Aggressive เนี่ยมันควรจะปิด Axie 1ตัวให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นแล้วการกระจายดาเมจไปหลายๆตัวเนี่ยจะมีแต่ผลเสียให้กับทีม Aggressive นะครับต่อมาก็จะเป็นตัวอย่างของทีมสาย Aggressive นะครับก็คือทีมมาควา3นั่นเองทีมมาควา3เนี่ยก็มีการ Aggressive ค่อนข้างหลายรูปแบบด้วยกันนะเดี๋ยวผมก็จะยกตัวอย่างมาสักประมาณ 5-10 ใบแล้วกันใบแรกเลยเนี่ยคือหางโคยนะครับหางโคยเนี่ยเป็นการ์ดคอร์ส2ที่ทำดาเมจ105ข้อดีของการ์ดหางโคยเนี่ยคือ ability ของมันเพราะว่า ability ของมันเนี่ยมันจะทำดาเมจแรงขึ้น15ดาเมจต่อ Aqua Teammate 1ตัวแสดงว่าถ้าสมมติเราเล่น Aqua 3เนี่ยมันจะบวกดาเมจให้กับการ์ดหางโคยเนี่ย15ดาเมจต่อ Aqua 1ตัวนะครับแสดงว่าพอเรามี Aqua 3ตัวเนี่ยมันไม่นับตัวเองนะมันจะนับเพื่อนร่วมทีมของมัน2ตัวแสดงว่ามันจะบวก30ดาเมจซึ่งก็คือ135นั่นเองนะซึ่งมันทำให้การ์ดใบนี้เป็นการที่ทำดาเมจได้ค่อนข้างแรงในต้นเกมนะครับข้อเสียของการ์ดใบนี้ก็คือถ้าสมมติเราเอา Aqua หางโคยเนี่ยไปอยู่หลังสุดเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้ value มันอย่างเต็มประสิทธิภาพนะเพราะว่าถ้าสมมติว่าตัวหน้ากับตัวกลางมันตายไปแล้วเนี่ยการหางโคยเนี่ยก็จะทำดาเมจได้ธรรมดามากๆเลยนะครับต่อมาก็คือหางนีโมนั่นเองหางนีโมเนี่ยเป็นการ์ดคอร์ส0มีฮิล15แล้วก็ได้ energy นะครับแต่ว่าหางนีโมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นการ์ดประเภท banish ถูกไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันถูกเปลี่ยนเป็นการ์ด unstable แล้วนะครับ unstable เนี่ยเป็นแมคานิกใหม่ที่เพิ่งถูกนำเข้ามาในแพทช์ล่าสุดของ origin นะครับการทำงานของ unstable เนี่ยคือถ้าสมมติเราใช้นีโมที่เป็นการ์ดคอร์ส0น่ะแล้วเราได้1 energy ใช่ไหมการ์ดนีโมนั้นน่ะมันจะกลายเป็นการ์ด confuse และมันเนี่ยก็จะเอาการ์ด confuse เนี้ยไปใส่ไว้ในกองทิ้งการ์ดของเราแสดงว่าถ้าสมมติเราเล่นไปเรื่อยๆจนเด็กจั่วของเราเนี่ยหมดลงมันจะเอากองทิ้งเนี่ยมาใส่กองจั่วซึ่ง confuse ที่อยู่ในกองทิ้งเนี่ยมันก็จะมาที่กองจั่วด้วยนะแสดงว่าหลังจากที่เรารีเด็กแล้วเนี่ยเราจะมีการ์ดขยะซึ่งเป็น curse card เนี่ยอยู่บนมือเราจะไม่สามารถใช้การ์ดประเภทนั้นโจมตีได้ทำให้ในมือเราเนี่ยอาจจะมีการ์ดที่ไม่มีประโยชน์อยู่นะครับทำให้ทีมประเภท aggressive เนี่ยได้เปรียบช่วงต้นเกมแต่ว่าจะเสียเปรียบช่วงกลางเกมถึงท้ายเกมนะครับนีโมเนี่ยข้อดีของมันก็แน่นอนนะครับก็คือได้1 energy ถูกไหมแสดงว่าถ้าในตานั้นเรามี4 energy เนี่ยเรามีโอกาสที่จะปิด Axie 1ตัวได้ง่ายมากขึ้นนะครับทำให้นีโมเนี่ยเป็นการที่สำคัญอีกใบหนึ่งแต่บางทีเนี่ยเราก็ไม่ควรมีการ์ดนีโมเยอะเกินไปนะเพราะมันจะมีสถานการณ์ที่ว่าเรามีการ์ดนีโม2ใบอยู่บนมือเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์สักใบเลยนะผมจึงแนะนำอยากให้ทุกคนเนี่ยมีนีโมแค่ใบเดียวเท่านั้นในเด็กของเรานะครับการ์ดต่อมาก็คือ Risky Fish เป็นการ์ดโจมตีที่เป็นการ์ดคอส1 Base Damage เนี่ยอยู่ที่70 Damage นะครับแล้ว Ability ของมันเนี่ยถ้าเราใช้การ์ด Risky Fish เนี่ยเป็นใบแรกเนี่ยมันจะทำ Damage เพิ่มเติมเนี่ย20 Damage แสดงว่าถ้าสมมุติเราใช้ Risky Fish เป็นใบแรกเนี่ยมันจะทำ Damage 70บวก20เป็น90 Damage เลยนะแต่ว่าพอเราได้โบนัส Damage มา20เนี่ยข้อเสียของมันก็คือมันจะติดเฟียร์ไปด้วยข้อเสียของเฟียร์ก็คือถ้า Axie ที่ติดเฟียร์เนี่ยทุกครั้งที่ Axie ตัวนี้ทำการโจมตีเนี่ยมันจะถูกยัดการ์ด Confuse เข้าไปที่กองทิ้งแสดงว่าการ Risky Fish เนี่ยก็เป็นการ์ดอีกใบหนึ่งที่จะทำให้เราได้เปรียบในช่วงต้นเกมแต่ว่าเราจะเสียเปรียบช่วงกลางเกมถึงท้ายเกมนั่นเองนะครับใบต่อมานะครับก็คือ Show Star เนี่ยเป็นการ์ดโจมตีคอส1 50 ดาเมจข้อดีของมันเลยเนี่ยคือ ability ของมันนะครับถ้าสมมติศัตรูเนี่ยมีเลือดต่ำกว่า90เนี่ยมันจะทำการ instant kill ศัตรูทันทีนะแสดงว่าถ้าสมมติศัตรูเลือดเหลือ50และเขาใส่เกราะ100หรือ200เนี่ย
เราใช้โชว์สตาร์ไปเนี่ยยังไงศัตรูก็ตายแน่นอนนะแล้วก็รวมถึงซัมมอนด้วยนะอย่างเช่นฮอลโลที่มันมีเลือด75อย่างเงี้ยแล้วมันใส่เกราะไม่ว่าจะใส่เกราะเยอะแค่ไหนถ้าเลือดต่ำกว่า90เนี่ยโชว์สตาร์ก็จะทำการ instant kill ทันทีซึ่งมันเป็นการที่ดีมากๆเลยนะเป็นการ์ดคอส1ที่ทำดาเมจได้ถึง90ดาเมจทำให้มันดีมากๆในการปิดแอคซี่ในช่วงตาแรกๆนะครับแต่ว่าข้อเสียของการ์ดโชว์สตาร์แน่นอนว่ามันทำดาเมจแบบรอดาเมจได้เบามากๆแสดงว่าถ้าสมมติเราไปเจอทีมที่มีฮิลเยอะหรือเกราะหนาจริงๆเนี่ยการ์ดโชว์สตาร์เนี่ยค่อนข้างจะไร้ประโยชน์เลยนะครับการ์ดใบต่อมานะครับก็คือเคลียร์เป็นการ์ดคอส0ที่ทำการทิ้งการ์ดบนมือสมมติเรามีการ์ด5ใบบนมือใช่ไหมเราสามารถเลือกทิ้งได้2ใบแต่แล้วพอเราทิ้งไป2ใบแล้วอ่ะเราจะจั่วการ์ดที่อยู่ในกองจั่วขึ้นมา2ใบทดแทนนะครับทำให้เราสามารถค้นหาการ์ดใบไหนก็ได้ที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นโชว์สตาร์นีโมหรือว่า Risky Fish ทำให้เคลียร์เนี่ยเป็นการ์ดที่ค่อนข้างโอเคเลยการ์ดใบต่อมาครับก็เป็นการ์ดโจมตีเหมือนกันก็คือแรมนั่นเองแรมเนี่ยเป็นการ์ดคอส1ที่มีดาเมจโจมตีได้โอเคมากๆและ ability ของมันเนี่ยถ้า Axie ตัวที่ใช้การ์ดแรมเนี่ยมีเลือดมากกว่า 75% เนี่ยมันจะทำดาเมจแรงขึ้นทำให้การ์ดแรมเนี่ยเป็นการ์ดที่ดีอีกใบหนึ่งถ้าสมมติ Axie ของเรามีเลือดเยอะๆนะครับซึ่งมันจะไปคอมโบกับการ์ดหูนีโมเนี่ยจะทำการฮิล40เป็นการ์ดคอส0แต่ฮิล40นะแสดงว่าถ้า Axie ตัวที่ใช้การ์ดแรมของเราอะเลือดต่ำกว่า 75% เนี่ยมันจะทำดาเมจได้เบาลงถูกไหมแล้วก็ใช้หูนีโมเนี่ยในการเติมเลือดไปทำให้มันทำดาเมจได้มากเท่าเดิมนะครับนี่ก็คือข้อดีของหูนีโมแล้วก็ยังมีหูไทนี่แฟนอีกนะหูไทนี่แฟนเนี่ยจะทำการเพิ่มดาเมจบูสต์ให้กับเรานะครับซึ่งการที่เราทำดาเมจได้มากขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อดีถูกไหมต่อมาอย่างสุดท้ายนะครับเป็นการ์ดหลังซึ่งก็คือ Goldfish นั่นเอง Goldfish เนี่ยจริงๆแล้ว ability ของมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเพราะว่าการที่เราจะได้ใช้ ability Goldfish เนี่ยมันมีโอกาสได้น้อยมากๆอยู่แล้วถ้าสมมติว่า Goldfish เนี่ยเป็นการ์ดโจมตีที่อยู่ใบเดียวบนมือเนี่ยแล้วเราใช้เนี่ยมันจะทำการจั่วการ์ด1ใบซึ่งมันมีโอกาสใช้ ability นี้ยากอยู่แล้วนะทำให้ถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยอยากจะได้จั่วการ์ดเนี่ยแนะนำเป็น Blue Moon หรือการ์ดเป็นอื่นดีกว่าแต่สาเหตุที่ผมเลือก Goldfish มาเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีดาเมจที่แรงมากๆถึง70ดาเมจเลยนะการ์ดทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ยไม่ใช่ว่าทีม Aqua 3จะต้องมีการ์ดพวกนี้หรือว่าทีม Aggressive เนี่ยจะต้องมีการ์ดพวกนี้นะการ์ดที่ผมเอามาอธิบายให้ฟังเนี่ยเป็นเพียงแค่แนวคิดเท่านั้นว่าทีมแนว Aggressive หรือทีมแนว Aggro เนี่ยควรจะมี play style ประมาณไหนแล้วก็รูปร่างหน้าตาในการจัดเด็กเนี่ยมันควรจะเป็นประมาณไหนนะครับแน่นอนว่าทีมสาย Aggressive เนี่ยก็ยังมีทีมอีกหลายแบบเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นทีมที่สามารถเคลียร์ซัมมอนได้หรือว่าจะเป็นทีมที่ยัด Curse Card ให้กับทีมประเภท Mid Range ต่อมาเป็นทีมประเภท Mid Range นะครับทีมประเภท Mid Range เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ8เทิร์นในการเซตอัพนะครับทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงใช้8เทิร์นในการเซตอัพสาเหตุของมันก็คือเราเนี่ยจะใช้เวลา8เทิร์นในการจั่วการ์ดทั้งหมดในกองจั่วนะครับพอเราสามารถจั่วการ์ดในกองจั่วทั้งหมดแล้วเนี่ยแสดงว่ามือของเราเนี่ยจะผ่านการ์ดทุกใบที่อยู่ในกองของเราแล้วนะแสดงว่าเราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้การ์ดใบไหนหรือว่าเราจะไม่ใช้การ์ดใบไหนถูกไหมแล้วก็ทีมประเภท Mid Range เนี่ยจะพยายามปิดเกมภายใน18เทิร์นนะเพราะว่าทีมประเภท Mid Range เนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้สู้ใน Blood Moon นะเพราะว่าตั้งแต่เทิร์นที่18ไปเนี่ยจะโดน Blood Moon ตาละ20 30แล้วก็40ดาเมจเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะทำให้ทีมประเภท Mid Range เนี่ยอาจจะเสียเปรียบนะครับข้อดีของทีมประเภท Mid Range เนี่ยคือทีมประเภทนี้มันจะสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นของตัวเองได้เพื่อให้เข้ากับคู่ต่อสู้ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเป็นคู่ต่อสู้ประเภทไหนถ้าคู่ต่อสู้เป็นประเภทเล่นเร็วเนี่ยแล้วก็อาจจะพยายามกระจายดาเมจไปให้ได้เยอะที่สุดแต่ถ้าสมมติว่าอีกทีมนึงเป็นประเภทคอนโทรลสายฮิลอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามเบิร์สดาเมจให้ได้เร็วที่สุดปิดตัว1ตัว2ให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็ไปลุมตัว3ทีเดียวอะไรเงี้ยนะครับสามารถปรับเปลี่ยนเพลย์สไตล์ของทีมตัวเองได้ข้อเสียของทีม Mid Range เนี่ยก็คือมันจะขึ้นอยู่กับแต่ variation ว่า variation นี้มันจะชนะทีมแบบไหนแล้วจะแพ้ทีมแบบไหนมันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับแต่ว่าประเด็นหลักๆของทีม Mid Range เนี่ยก็คือส่วนใหญ่เนี่ยทีม Mid Range เนี่ยจะ flexible มากกว่าแล้วก็จะสู้กับทีมหลายประเภทได้มากกว่านะครับแล้วก็มีทีมที่ให้เลือกเนี่ยหลายประเภทมากกว่านะครับมาถึงตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่ผมจะนำมาพูดถึงเนี่ยก็คือทีมประเภท Summon บวกกับ Ramp Damage นั่นเองซึ่งเป็นทีมที่ผมเล่นอยู่ในปัจจุบันนะครับทีมประเภท Summon บวก Ramp Damage เนี่ยแน่นอนว่า Summon ก็จะมี Mavis Robin Clover แล้วก็ Hollow ถูกไหมทำไม Summon พวกนี้ถึงเป็น Mid Range อย่าง Mavis Robin เนี่ยเราไม่ต้องถามนะครับเพราะว่า2ตัวเนี้ยมันมีเลือดที่น้อยมากๆทำให้มันไม่สามารถอยู่ใน Blood Moon ได้แน่นอนเพราะถ้าสมมติไปถึงเทิร์น18ปุ๊บเนี่ยยังไง Mavis กับ Robin เนี่ยโดน Blood Moon ช็อตตายแน่นอนนะครับส่วน Hollow เนี่ยถามว่ามันยืน Blood Moon ได้ไหมคำตอบก็คือได้แต่ว่ายังไงมันก็จะโดนดาเมจไปเรื่อยๆซึ่งมันไม่เหมาะกับการที่เราจะไปสู้ใน Blood Moon สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราต้องจ่ายเลือดตัวเอง75แล้วเรายังโดนดาเมจอีก 20-30 ทั้ง2ตัวเลยเนี่ยมันค่อนข้างจะไร้ประโยชน์นะครับแต่ว่า Clover เนี่ยก็เป็นข้อยก
กเว้นนะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราแค่เอามาวางกลางเกมเนี่ยเราก็จะได้ลีฟเนี่ย4สแต็กเนี่ยแล้วเราก็จะฮิลเพิ่มเลือดตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็สามารถเอาไปเล่นมิดเรนจ์จนถึง Blood Moon ได้เลยนะต่อมาก็คือการประเภท Ramp Damage อย่างเช่นLittle All หรือว่า Nutcrack นะครับการที่มือของเราเนี่ยผ่านการ์ดทุกใบเนี่ยแสดงว่าเราก็จะมีโอกาสผ่าน Little All หรือ Nutcrack เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าทีมที่อีกฝั่งเล่นเนี่ยเป็นทีมประเภทไหนแล้วทีมที่อีกฝั่งเล่นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้อง Ramp Damage ไหมผมยกตัวอย่างนะว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นทีมที่ Sustain แล้วก็มีเลือดที่เยอะมากๆใช่ไหมบางทีเนี่ยเราอาจจะอยาก Ramp Damage ตั้งแต่ตาแรกๆเราก็ใช้ Little All ไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้ Damage ของ Little All เนี่ยมันแรงขึ้นมากๆอาจจะมากถึง100ถึง120 Damage เลยนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเห็นแล้วใช่ไหมว่าการที่เราสามารถเลือกการ์ดที่เราจะเล่นได้ให้เราได้เปรียบเนี่ยมันมีข้อดียังไงเพราะว่าถ้าเราสามารถวิเคราะห์อีกทีมนึงได้ว่าอีกทีมนึงเนี่ย play style เป็นยังไงแล้วเราปรับ play style ของเราเนี่ยให้มีโอกาสชนะอีกทีมมากกว่าเนี่ยก็จะส่งผลดีกับเราแน่นอนถูกไหมและการประเภทสุดท้ายในทีม mid range เนี่ยก็คือการประเภทจั่วนั่นเองยิ่งเราจั่วการ์ดเยอะแสดงว่าเราก็จะรีเด็กไวพอเรารีเด็กไวเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้ใช้การ์ดที่ตีแรงมากขึ้นหรือว่าเราจะได้ใช้การ์ดที่มี value มากขึ้นหลังจากรีเด็กนะครับถ้าจะให้พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยเนี่ยคือทีม aggressive เนี่ยจะเก่งก่อนรีเด็กส่วนทีมประเภท mid range เนี่ยจะเก่งหลังรีเด็กแต่ว่าทีมประเภท mid range เนี่ยจะเสียเปรียบหลังจาก blood moon นะครับต่อมานะครับก็คือทีมประเภท control ทีมประเภท control เนี่ยจะไม่ได้เน้น raw damage สักเท่าไหร่ก็คือ damage ประเภทที่โจมตีตรงๆเนี่ยจะไม่ได้เน้นมากนะครับแต่ว่าจะไปเน้นเรื่องutility damage อย่างเช่น bleeding poison หรือว่า death mark อะไรพวกนี้ damage ที่ทำจาก debuff หรือ damage ที่ทำจาก effect อะไรเงี้ยมันจะไปเน้น damage พวกนั้นแทนนะครับแล้วก็อาจจะเน้นพวกเกาะแล้วก็ heal ที่จะทำให้axie ทีมนี้เนี่ย sustain แล้วก็อยู่บนสนามได้นานนะครับแล้วก็ทีมประเภทนี้จะพยายามกระจาย damage แล้วก็แชร์ damage ให้กับ axie ทุกตัวเพราะว่า axie แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถในการ heal กลับขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ทีมประเภท control เนี่ยจะมีการ์ดประเภท CC พวก stun sleep หรือว่า disarm การ์ดประเภท CC เนี่ยก็จะเป็นที่นิยมมากในทีมประเภท control นะครับข้อดีของทีมประเภท control หลักๆเลยนะครับก็คือพอไปถึง blood moon เนี่ยเราจะได้เปรียบมากๆถ้าเราเซตอัพอย่างถูกต้องนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยทีมประเภท control เนี่ยมันจะสามารถสู้ใน blood moon ได้เพราะว่าอย่างน้อยก็คือมี heal มีเกราะแล้วก็มี damage ที่ไม่ใช่ raw damage แสดงว่าจะทำ damage จาก utility ที่มันจะค่อยๆกัดกร่อนมาตั้งแต่กลางเกมแล้วนะครับแต่ว่าข้อเสียของทีมประเภท control เลยเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าเราโดนแก้เกมได้ก่อนหรือว่าเราโดนจับทางได้ก่อนเนี่ยแล้วอีกฝั่งนึงเนี่ยสามารถแก้เกมเราได้สำเร็จเนี่ยท้ายเกมเราจะลำบากนะครับแล้วมันจะลำบากยังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังผมเนี่ยเล่นทีมประเภท mid range ใช่ไหมเสร็จแล้วผมไปเจอทีมประเภท control ทีมนึงซึ่งทีมประเภท control ทีมนี้เนี่ยมันใส่เกาะ3ใบเลยพอเขาเลือกที่จะใส่เกาะ3ใบเนี่ยคือเขาหนามากๆแล้วผมรู้อยู่แล้วว่าเขาใส่เกาะเยอะขนาดนั้นเนี่ยผมก็ไม่ต้องทำอะไรมากก็แค่วางซัมมอนวางแมวิสแล้วก็ใส่เกาะฮิลเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้ผมเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องโจมตีเขาทำให้เขาเนี่ยเสีย energy ในตานั้นไปฟรีๆเลยแล้วก็อีกอย่างนึงคือทีมประเภท control เนี่ยส่วนใหญ่จะเหลือ1ตัวนะทำให้มันอาจจะเจอสถานการณ์ที่เป็น 1-3 ซะส่วนใหญ่ซึ่งสถานการณ์ 1-3 เนี่ยบางทีเราก็ได้เปรียบบางทีเราก็เสียเปรียบนะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเหลือ1ตัวเนี่ยโดยที่อีกฝั่งนึงอ่ะเลือดเหลือเยอะมากๆเนี่ยเราก็จะเสียเปรียบนะเพราะว่าการที่ blood moon เนี่ยทำดาเมจเป็นวงกว้างเนี่ยโดยที่อีกฝั่งเนี่ยเลือดเต็มเนี่ยกว่ามันจะตายเนี่ยก็ใช้เวลานั้นมากเราอาจจะตายไปพร้อมๆกับอีกฝั่งนึงหรือว่าเราจะตายก่อนอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสถานการณ์ 1-3 ที่ควรจะเป็นเนี่ยคือเราเนี่ยเหลือตัวเดียวโดยที่เราเลือดเต็มโดยที่อีกฝั่งนึงเนี่ยเลือดเหลือน้อยมากๆ3ตัวเลยนะครับนั่นแหละจะเป็นผลดีต่อทีมประเภท control นะครับตัวอย่างทีมประเภท control เนี่ยผมมีอยู่ประมาณ2แบบนะครับก็คือ left tie walk echo หรือว่า left tie reflect นั่นเองมาถึงการ์ดใบแรกเลยก็คือ walk echo เนี่ยเป็นการ์ดโจมตี cost 1ทำ damage 60ถูกไหม ability ของมันเนี่ยจะทำการลดเลือดตัวเอง30แต่ว่ามันจะทำให้ axie ตัวนั้นเนี่ยได้รับ damage น้อยลง 30% ซึ่งมันดีมากๆเลยนะการที่ axie ของเราได้รับ damage น้อยลงมันไม่ได้แปลว่าเราจะได้รับ heal น้อยลงถูกไหมแสดงว่าพอเราใช้ walk echo แล้วเนี่ยเราก็ค่อย heal กลับขึ้นมาก็ได้เราจะได้รับ damage น้อยลงโดยที่เลือดเรายังเต็มอยู่ซึ่งมันจะดีมากๆเลยนะครับสำหรับทีมประเภท control ต่อมาเลยเนี่ยก็คือการ์ด power up อย่างเช่นซากุระนะครับซากุระเนี่ยเป็นการ์ด power up มี innate นะครับเป็นการ์ด cost 1การทำงานของการ์ดประเภท innate เนี่ยมันจะขึ้นเป็นใบแรกบนมือเราเลยนะแสดงว่าในเทิร์นแรกๆเนี่ยเราสามารถใช้การ์ดซากุระเนี่ยให้กับตัวหลังสุดของเราได้ซึ่ง ability ของการ์ดซากุระเนี่ยมันจะทำการ heal ให้กับ axie ที่มี power up เนี่ย7 HP ต่อการ์ด1ใบที่เราเล่นแสดงว่าถ้าสมมติว่าเราเล่นการ์ด5ใบเนี่ยเราสามารถฮิลได้มากถึง35 HP เลยนะซึ่งมันค่อนข้างดีมากๆเลยนะสำหรับทีมคอนโทรลนะครับแล้วก็จะมีการ์ดประเภท CC อย่างที่ผมบอกไปอย่างเช่น Tiny Turtle Double Talk หรือว่า Kestrel พวกเนี้ยก็จะเป็นการ์ด CC ทำให้อีกฝั่งไม่สามารถโจมตีได้นะครับต่อมาก็จะเป็นการ์ดเกราะอย่างเช่นWatering Can หรือว่า Timber ข้อดีของการ์ด2ใบนี้คือทุกครั้งที่เราโดนโจมตีเนี่ยเราจะได้การ์ด Tool ของมันมาอย่างเช่น Lumber Shield หรือว่า Pure Water ซึ่ง2ใบนี้มันก็จะทำการ Trigger ซากุระเหมือนกัน
กันนะอันนี้ผมยกตัวอย่างนะถ้าสมมติว่าคุณมี Pure Water 5 อันใช่ไหมเสร็จแล้วคุณมี Sakura Power Up อยู่ตัวหลังสุด Pure Water เนี่ย Heal 6 Sakura เนี่ย Heal 7แสดงว่าถ้าสมมติเราใช้ Pure Water 5 อัน Sakura เนี่ยก็จะ trigger 5 ครั้งแสดงว่าเราจะ Heal เนี่ย35บวก30ก็คือ65เลยนะเราสามารถ Heal 65เนี่ยโดยที่เราไม่ต้องใช้ energy เลยนะถ้าเราเซตอัพมาดีเนี่ยมันจะทำให้ท้ายเกมหรือว่า Blood Moon เนี่ยเราจะได้เปรียบมากๆเลยนะครับรวมถึงการ์ดใบนี้ด้วยนะครับก็คือ Cucumber Slice นั่นเอง Cucumber Slice เนี่ยเป็นการ์ดคอส2ที่จะ Heal Axie ทุกตัวของเราเนี่ย50แล้วก็ทำการ Apply Healing Boost เนี่ย3สแต็กแสดงว่าทุกครั้งที่เราใช้การ์ด Heal เนี่ยมันก็จะทำการเพิ่ม Heal ให้กับเราเนี่ยอีก3 HP นะยิ่งเราใช้บ่อยยิ่งเราเซตอัพนานๆเนี่ยเราก็จะได้เปรียบในท้ายเกมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการ์ดประเภทbleeding ที่เป็นการเลือดออกนะครับค่อยๆทำดาเมจอีกฝั่งไปเรื่อยๆหรือว่าการ์ดประเภท poison แน่นอนว่า poison เนี่ยก็จะทำดาเมจทุกครั้งที่อีกฝั่งเนี่ยเริ่มเทิร์นหรือว่าจะเป็นการ์ดประเภท heal ทั้งหลายแหล่นะครับอย่างเช่น Faisal Rosebud หรือว่า Cucumber Slice อย่างที่ผมบอกไปนะครับตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นแล้วนะครับว่าทีมแต่ละทีมเนี่ยวิธีการเล่นเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปอย่างมากแต่ผมไม่ได้บอกว่าทีมนี้ต้องเล่นแบบนี้เท่านั้นนะเราเนี่ยอาจจะเล่นทีม aggressive ที่สามารถสู้กับทีม summon ได้ดีหรือสามารถสู้กับทีม mid range ได้ดีก็ได้อย่างเช่นทีม aggressive ที่ยัด curse card เนี่ยมาสู้กับทีมประเภท mid range ได้ดีมากๆเลยนะครับหรือว่าจะเป็นทีมประเภท mid range ที่เอาไว้สู้กับทีม aggressive หรือว่าทีม control โดยเฉพาะสรุปเลยนะครับทีมทั้ง3ประเภทที่ผมอธิบายไปเนี่ยเป็นเพียงแค่คอนเซปต์เท่านั้นว่าทีมประเภทไหนควรจะเล่นประมาณไหนแล้วถ้าทุกคนเนี่ยรู้ถึงคอนเซปต์ของทีมแต่ละทีมแล้วเนี่ยแล้วอยากจะบิวทีมแอ็กซี่ของตัวเองขึ้นมาเนี่ยแล้วยังไม่รู้ว่าจะบิวยังไงเนี่ยสามารถดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ3ข้อนี้เนี่ยจะทำให้คุณนะสามารถเข้าใจวิธีการบิวทีมแอ็กซี่ของตัวเองได้แล้วเจอกันครับ